ผมกับมองว่าสายฟ้าน่าจะตีกว่าครับพายุน่าจะแบบเหมือนตาโตแบบออกแนวฝรั่งมากกว่าตอนเข้าพ่อใช้ทีมแพทย์กี่คนนะมีคุณหมอเยื้อนแล้วก็มีคุณหมออีกท่านหนึ่งซึ่งผมไม่เคยเจอคุณหมอสุวรรณมานก็เรื่องบล็อกหลังแล้วก็มีคุณหมออรดีที่เป็นก็มีคุณหมอเด็กคุณหมอระดีเป็นหมอเด็กแล้วก็มีทีมงานอีก2-3 คนนะครับนางพยาบาลอีก2-3 คนผู้ช่วยหมอก็ประมาณ5-6 คนอยู่ในห้องนั้นใช่คือตอนที่เขาเอา2 คนมาให้ดูแล้วก็แบบเหมือนเรายังนอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชมก็แบบว่ามันอยู่กันไว้ได้ยังไง อยู่ในนั้นไว้ได้ยังไงตั้ง2 คนอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีหน้านะเราถึงหนักมากเลยเงี้ยเพราะว่าแบบเขาแบบตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรอะไรเงี้ยค่ะชื่อน้องค่ะสายฟ้ากับพายุนี่คือเฉลยใกล้ๆวันพ่อจริงๆก็เดากันออกตั้งแต่แรกแล้วว่าพ่อโป๊ะอ่ะ พ่อปล่อยโป๊ะคือพ่อเขายกคำว่าสายฟ้าขึ้นมาก่อนเพราะว่าทำธุรกิจกับสายไฟฟ้าคือจริงๆชื่อผมอ่ะคุณพ่อตั้งก็เป็นชื่อที่มาจากธุรกิจเขาชื่อน็อตอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพยายามจะลิงก์ชื่อให้ได้กับธุรกิจผมอะไรเงี้ยแล้วผมทำสายไฟฟ้าก็เลยจะไปตั้งชื่อลูกชื่อเด็กชายสายไฟฟ้าก็สงสารเขาก็เลยคิดดูเมื่อไหร่ก็ตั้งชื่อสายไฟฟ้าแล้วกันเลยอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันคงสงสารอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็ตัดคำว่าไฟออกก็เป็นสายฟ้าคราวนี้ก็ผมก็คิดว่าสายฟ้าผมก็เลยบอกชมว่าสายฟ้าไหมสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมก็เลยคิดว่างั้นก็สายฟ้ามากับพายุก็เลยเอาชื่อนี้เพราะว่าพอแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ thunder มันก็จะมากับ storm อะไรเงี้ยพอดีเลยตกด้วยวันนั้นมันก็บังเอิญพอดีเลยครับก็พอดีเขาก็เกิดช่วงมรสุมเข้าพอดีนิดนึงก็อาจารย์เกรียงไกรเป็นคนดูให้เหมือนเดิมนะครับเพราะจริงๆเราก็นับถืออาจารย์เกรียงไกรครับแล้วก็ทางอาจารย์เป็นคนดูให้เองก็ให้ทุกอย่างมาครับมันมีกี่เรื่องคะก่อนจะได้เรื่องเนี้ยคะก็เลยเขาบอกมีวันนี้วันเดียวเลยก็ชมก็มีหน้าที่อั้นให้อยู่ เพราะว่าท้องแฝดก็อย่างที่ทราบกันว่ามันก็ถ้าจะอยู่ให้ครบอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างต้องลุ้นกันนิดนึงอะไรเงี้ยคือจริงๆในกรณีแฝดชมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คุณหมอเขาจะต้องให้ฮอร์โมนให้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เราก็พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะแบบแครี่เขาให้ได้ครบเทอมก็คือ37 สัปดาห์ค่ะแล้วก็คือได้ครบเทอมด้วยแล้วก็ได้ตามฤกษ์ที่พ่อเขาอยากได้ด้วยคือนี่ต้องชื่นชมมากเลยว่าทำได้ เพราะว่าจริงๆคุณหมอก็บอกว่าจะอย่างท้องแฝดเนี่ยแค่ท้องเดี่ยว37 วีคบางคนก็ไม่ถึงเลยคราวนี้ชมทำได้37 วีคแล้วเป็นท้องแฝดนี่ก็คือต้องค่อนข้างดูแลรักษาตัวเองแล้วก็ต้องเอาใจใส่สังเกตตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องชื่นชมจริงๆว่าทำได้ดีมากเก่งมากๆขอบคุณค่ะออกกำลังค่ะก็จริงๆก็ตั้งแต่แรกๆเลยค่ะก็คือจะพยายามแบบว่าให้อันนี้ถ้าลงดีเทลนะก็คือให้ช่วงล่างเราแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยค่ะรับน้ำหนักเขาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แน่นอนทางคุณหมอเขาก็ต้องมีเรื่องของฮอร์โมนอะไรเงี้ยที่แบบว่าประคองไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ชมก็ต้องระวังทั้งเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรเงี้ยไม่ให้แบบว่าร่างกายต้องแครี่อะไรที่มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยคือเราแครี่แต่น้ำหนักน้องเขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เห็นออกกำลังกายก็คือส่วนมากท่าก็คือจะเป็นเรื่องท่าที่แบบเน้นเกี่ยวกับท้องล่างหรือว่าเชิงกรานอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าเอาเขาให้อยู่ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็หยุด4 วันก่อนคลอดค่ะ4 วันก่อนคลอดหยุดพอแต่เราไม่ชมตั้งใจอยากให้ลงเทอมที่ตามก็อยากให้ได้คือจริงๆมันก็ดีทั้งกับเราแล้วก็ดีทั้งกับเขาด้วยเพราะว่าก็คือพอเขาออกมาเขาก็เหมือนอวัยวะข้างในเขาทุกอย่างคือเขาฟังก์ชันได้หมดอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำหนักได้อะไรปอดหัวใจอะไรเงี้ยเขาแบบเดเวลลอปมาแล้วแบบเต็มที่แล้วก็
คือมันสบายใจอะเราไม่ต้องออกมาแล้วก็ติดเครื่องไม้เครื่องมืออะไรช่วยเขามากมายอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าสำหรับชมก็ชมว่าก็ช่วยให้ชมแครี่เขามาได้แบบถึง37 สัปดาห์ ตอนผ่านี่คุณหมอผ่าออกมาคุณหมอที่ยืนดูอยู่คุณหมอเด็กแบบบอกว่าโอ้โหกล้ามท้องเป็นมันๆเลยไม่มีไขมัน คุณหมอชมเลยครับ เป็นพี่น้องแม่ออกมาในท้องไม่มีไขมันเลย ใช่คุณหมอชมเลยไม่มีเลย แล้วพี่ชมหนักเท่าไหร่ ชมขึ้นมา10 กิโลค่ะทั้งหมด คือออกไปหมดเลย ก็ยังเหลือที่เป็นพวกน้ำค่ำอะไรอย่างเงี้ยยังเหลืออยู่ในร่างกายมันก็ยังเหลือแบบพวกลิควิดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในร่างกาย แต่ว่าก็ส่วนมากก็อยู่กับน้องหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การให้นม ก็ยังสู้กับมันอยู่ค่ะ ก็ชมก็ค่อนข้างจะชมมีตั้งแต่วันแรกเลยแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามาจริง ๆก็คือมาเมื่อวานนี่ไม่อยากจะคุยเลยเนี่ยมี คือจะบอกว่าชมอะด้วยความที่เป็นคนที่แบบชมฟังก์ชันกับสิ่งที่ชมต้องทำต้องอะไรอย่างเงี้ยมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ชมแบบอาจจะไม่มีน้ำตาหรือว่าไม่มีอิโมชันอลไม่มีแต่ว่าเวลาที่เราดูภาพอย่างอื่นอย่างเช่นแบบดูรูปลูกดูอะไรอย่างเงี้ยดูคลิปโดยที่แบบเราไม่ได้ทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยอยู่น้ำตามันจะไหลแต่ว่าเวลาที่แบบว่าให้นมหรือว่าอะไรเงี้ยเราโฟกัสกับว่าเราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่เข้าใจใช่ไหมเหมือนเราคิดถึงสิ่งที่เราต้องทำตรงหน้าอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบตอนชมอยู่ในห้องพักฟื้นอะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นสายฟ้าเขาพร้อมก่อนเราก็ยังนอนอยู่เลยอะอยู่ในห้องพักฟื้นเขาก็เอามาให้เขาก็ให้เข้าเต้าเลย ยังไม่ขึ้นมาที่ห้องพักเลยอยู่ที่ห้องพักฟื้นก็ให้เข้าเต้าเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบว่าเหมือนเราก็ไม่ได้คิดอะไรซึ้งไม่ซึ้งอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแบบมีนมไหมวะกินหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราแบบว่าเราอยู่กับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้อะค่ะแต่ว่าณเวลานี้ก็คือทิศทางก็ดูดีเพราะว่าวันนี้ก็เข้าวันที่4แล้วก็มีสต็อกแล้วแต่ว่าไม่ได้มีสต็อกไปถึงแบบเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หมายถึงว่าก็คือมีให้มื้อนี้มื้อหน้าก็มีให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ สำหรับน้องสองคน พอค่ะก็คิดว่าเคยแล้วค่ะเคยแล้วแต่ว่าเขายังแบบว่าอาจจะยังไม่ยังใหม่ด้วยกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็จะถนัดแบบเป็นคนเดียวมากกว่าแล้วก็สลับกับขวดด้วยอะไรด้วยทั้งเข้าเต้าแล้วก็ขวดด้วย สุขภาพน้องเป็นไงบ้างคะ พี่ต่อพี่ไปหาหมอตลอดเลยชมไม่เคย แม่พอดีคุณหมอเขาจะตรวจทุกวันแล้วเวลาคุณหมอเอาเราดีตรวจเขาก็จะเชิญเราไปดูด้วยแต่พอดีถ้าเกิดอย่างชมเขาจะลุกไม่ไหวผมก็จะเป็นคนไปก็โอเคครับคุณหมอเขาก็ตรวจทุกวันก็แข็งแรงดีคือได้กลับบ้านแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ยอมกลับ คือชมอยากให้เรื่องให้นมเป็นระบบแล้วก็เป็นเหมือนกับอยากให้มันเป็นเวลารูทีนได้ดั่งใจเราก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอทุกอย่างเซตเป็นระบบแล้วกลับบ้านก็จะได้แบบไม่ต้องงมกันเองมากอะไรเงี้ยก็ทั้งเราแล้วก็ทั้งเขาก็ยังเรียนรู้กันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็นมมันก็อาจจะยังไม่ค่อยเป็นเวลาตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้แบบมันเป็นแบบ control freak อะ perfectionist อยากให้มันแบบว่าเป๊ะแล้วค่อยกลับบ้าน จะมาอีกกี่วันนะชม ก็อยู่ไปก่อน อยู่ไปก่อนก็ตั้งใจว่าคือต่อให้มีคนช่วยก็คือเป็นลักษณะเป็นมือเป็นไม้มากกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่ามาเลี้ยงให้เราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคือปีนี้ยังไงชมก็ไม่ได้รับละครอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าช่วงขวบปีแรกก็จะเต็มที่ก็ยังใหม่ๆอยู่นะครับไม่รู้จะช่วยยังไงช่วงนี้เพราะว่าก็มีนางพยาบาลหลายมาช่วยแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของปั๊มนมมากกว่าแล้วก็ป้อนนมครับยังไม่ได้ช่วยอะไรมากก็หัดอุ้มหัดประคองอะไรอย่างเงี้ยครับยังเลยครับยังคือตอนนี้ยังไม่ได้ไปเรียนอาบน้ำเลยเพราะว่าชมโดดทุกวันเลยเพราะว่าก็เอาเรื่องนมก่อนตอนนี้เพราะว่าปั๊มนมก็หมดแรงแล้วอะหมดเลยใช่คุณย่ากับคุณยายนะคะเป็นไงบ้างเพราะว่าลุ้นตั้งแต่เป็นลมเป็นครับก็เป็นได้ข่าวเหมือนกันว่าเป็นลมหน้าห้องเลย
ก็โอเคครับดีใจกันทั้งคู่มีความสุข แนะนำไหมคะหรือว่ามีเข้ามาช่วยดูแลหลานไหมคะ คือผมว่าตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่นี่เขาดูแลดีมาก เป็น professional ก็คือเขาช่วยเราได้เยอะมากครับจริงๆคุณหมอเองถึงได้จะรีบไล่เรากลับบ้านบอกว่าให้ไปทำซะจะได้แบบ จะได้ รีบป็น เก่ง จะได้เก่งสักที เพราะอยู่ที่นี่มันก็มีความช่วยเหลืออะไร ใช่เพ เงี้ ราะอยู่ที่นี่เราก็ไม่เป็นสักทีหนึ่ง ที่บ้านเตรียมความพร้อมอะไรไว้รอคะ โอ้พร้อมนานแล้วครับนี่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วครับ ยังไงบ้างคะชมเตรียมอะไรบ้าง ก็ถามว่าเตรียมไว้ก็เตรียมอะค่ะแต่ว่าชมว่ามันไม่มีคำว่าพร้อม100%หรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอถูกไหมคะก็ลิสต์ของอะไรที่เราต้องมีคือมันก็มีแหละ แต่ว่าถึงเวลาจัดวางอะไรยังไงอยู่ตรงไหนถึงจะสะดวกหยิบจับสะดวกมือหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องไปเรียนรู้หน้างานอะชมว่ามันไม่มีคำว่าพร้อมที่สุดหรอกมันก็ต้องดุยๆไปอะแต่ละวันอะอืม ช่วงนั้นมาถามเรื่องภาพที่มาวันแรกว่าเราอินสปิเรชันมาจากไหนทำไมถึงอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้ภาพน้องที่ออกมาหลายคนรู้หลายคนทำงาน ค่ะก็ ก็จริงๆก็คิดว่าอยากมีภาพครอบครัวสวยๆแหละวันแบบก็เป็นอะไรที่เราก็อยากเก็บให้เขาอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็อยากทำดีๆให้เขาแค่นั้นเองอะไรเงี้ย บอกว่าเป็นปรากฏการณ์ของวงการ ค่ะ เป็นค่ะ ก็กลัวว่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นนั้นเลย ก็เลย แต่หลายคนก็บอกว่าโอ้ทุกผ่าตัด ค่ะ ถ่ายได้เลยแข็งแรงมาก ก็จริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมากเนาะก็เราก็เซตถ่ายกันใกล้ๆห้องพักกันแหละค่ะก็พอไหวคุณแม่สวยมากในภาพที่ออกมา ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เวลาถ่ายงานไม่ให้ถูกกว่าจะได้ภาพสวยมาขนาดนี้ ไม่นานหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็คุยกันกับทางทีมอะไรเงี้ยอยู่แล้วว่า คือเราต้องเซฟน้องใช่ไหมคะเพราะว่าก็คือเหมือนทุกคนก็จะต้องมายืนซ้อมบล็อกกิ้งกันเสร็จปุ๊บพอถึงเวลาก็เอาน้องเข้าอะไรเงี้ยรวมถึงเซฟดิฉันด้วยเพราะว่า ดิฉันจะเหนื่อยกว่าคนอื่น เดิน วัน ก็ รุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นคือได้พักอยู่มาก ใช่ค่ะ วางแผนว่าจะดูเหมือนวัน ก็ตอนนี้ก็สักอาทิตย์หนึงมั้งนะไม่รู้ ก็อยู่ไปเรื่อยๆกันครับอาทิตย์หนึ่งสักอาทิตย์หนึ่ง เห็นว่าทางที่มาบอกว่าพี่ชมแบบค่อนข้างจะกังวลเรื่องแผลเงี้ย ใครบอก พี่มากับพี่แม่ ก็จริงๆก็วางใจคุณหมอแล้วค่ะ เพราะว่าก็เราก็ได้คุณหมอที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าแต่ก็มีนิดนึง ก็เหมือนบอกกัน เปล่าคือเขาเหมือนเขาบล็อกหลังอยู่เขาจะเบลอหน่อยๆก็เบลอหน่อยๆก็พอเสร็จปุ๊บก็ลูกคนแรกออกมาก็ร้องพอคนที่สองออกมาก็ร้องเขาบอกว่าชมก็ถามว่าอ่ะออกมาครบแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกครบแล้วตอนนี้ ไม่ เย็ พอบ แผล ครบแล้ แล้ว ก็คือ คุณหม ว่า อเขาบอกเขาเย็บแผล ไม่อ่า ไม่ตอนแรกก็ถามว่า พอตอนนี้ออกมาบอกแผลใหญ่ไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่กำลังเย็บแผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกเย็บสวยเปล่าเย็บสวย ไม่ เป ตอน ล่า แรกชมถามหมอว่าแผลใหญ่หรือเปล่าหมอก็แบบก็เท่าหัวเด็กอ่ะอะไรเงี้ยก็ใจเราก็คือชมรู้ว่าเพราะว่าชมคุยกับคุณหมอไว้ตั้งแต่แรกว่าตอนช่วงเย็บอะชมขอหลับไป แต่ว่าชมก็รู้ว่าตอนนี้เย็บแล้วกำลังชมจะต้องวืดแล้วเร็วๆนะชมก็เลยพูดกับหมอว่าหมอไม่ต้องรีบนะเย็บดีๆนะ เป็นประโยคสุดท้าย หมอไม่ต้องรีบนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบงานละเอียด แต่ว่าก็โอเค ก็โอเคก็ตอนนี้ยังปิดอยู่เลยชมยังไม่ได้เปิดดูเลยค่ะแต่ว่าคุณหมอก็ขึ้นมาเช็คทุกวันก็แผลสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างแหละนะแต่ชมก็คิดว่ามันคงเจ็บแบบปกติอ่ะก็เชื่อว่าทุกคนที่ผ่านตรงนี้ก็ต้องเจ็บอ่ะโอ้โหพักก่อน เพราะว่าท้องแฝดมันก็หนักเหมือนกันนะก็อาจจะต้องขอปั้มกับ2 คนนี้ก่อนนะ ก็คิดว่าควรจะมีนะครับก็แต่ว่าก็เดี๋ยวดู ทีมเราว่าจะเป็นทีมฟุตบอลที่เราตั้งไว้ ก็ยังตั้งใจอยู่นะค่อยๆเปราะทีละคน ถ
ต้องเป็นลูก ตอน บุญ นี้ ธรร ตอน ม นี้ แล้วล่ะค่ะทีมฟุต ต บ อน อล นี้ยังไม่พูดถึงครับ ตอนนี้ยังไม่พูดถึงเพราะเข้าใจว่าเขาค่อนข้างจะแบบ คือเห็นแล้วก็เห็นใจเลยว่าคนเป็นแม่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาตั้งแต่แบบตั้งครรภ์จนถึงแบบต้องคลอดแล้วต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วงนี้เลยเราพักก่อนแล้วกัน รับขวัญหลานนะคะญาติ หมายถึงยังไงฮะ อ๋อ ก็มีเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ทยอยเข้ามาเยี่ยมแล้วก็มารับขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็มาเรื่อยๆครับผม ชิ้นใหญ่ๆหนักๆเลยเล่าสู่กันฟังไหมคะ ยังไม่ได้ดูอะไรมากครับ ก็มาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้เรายังไม่ได้แตะหรืออะไรตรงนี้ก็รับไว้อย่างเดียว เอาโรงเรียนเลยค่ะวางแผนยังคะเห็นมีข่าวว่าวางแผนการเรียนแล้ว ก็มีบ้างแต่ว่าอันนี้ให้ชมพูดแล้วกัน ก็จริงๆก็คือของพี่น้องเขาจะมองเรื่องไกลๆเรื่องแบบอนาคตไกลๆมากกว่าแต่ชมก็จะคิดถึงเรื่องปี2ปีข้างหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกเนอร์เซอรี่หรือว่าโรงเรียนอนุบาลจองยากมากอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องจองไว้แล้วอะไรเงี้ยมันแบบจองแล้วค่ะไม่งั้นไม่ก็เกือบไม่ทันเนี่ยขนาดจองแล้วอะ ที่บอกว่าคิวที่100เรื่องจริง ก็เกือบร้อยอ่ะเป็นคิวที่แบบ70-80เองนะบอกไม่ได้เนอร์เซอรี่ใช่อะไรนะจ๊ะก็จริงๆตอนนี้ก็วางแผนก็ คือเท่าที่วางไว้ก็น่าจะมีเรียนจนถึงจบเยียร์จบม .6 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือสถานโรงเรียนที่จองเนี่ยเป็นเนอร์เซอรี่จนถึงมัธยมเลยค่ะ ไม่ ไม่ใช่โรงเรียนเดียวครับ แต่ว่าได้ลำดับ ก็เราก็วางเอาไว้ว่าอยากได้ที่นี่ ถ้าไม่ได้ที่นี่แผน2คืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่รู้อนาคตแต่ว่าเราก็มีคุยมีลองสมัครเข้าไปอะครับ ก็ไปถึงแบบถึงมีแผนว่าอยากให้ลูกเรียนที่มีการศึกษา ก็ยังไม่แน่นอนครับจริง ๆ ก็มีคุยไว้ที่ต่างประเทศด้วยเลยครับ อ่ะแล้วสักครู่นี้เห็นในไอจีที่ปล่อยที่เป็นวิดีโอออกมา อ๋อครับ มากเลยอันนั้นคืออะไร ก็อยากจะทำเก็บไว้ให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบได้ดูได้ให้ลูกเขาเก็บเอาไว้ดูเวลาเขาโตอะไรอย่างเงี้ยเราทำเก็บไว้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็อยากชมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำออกมานิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นทีมบริษัทชื่อมิวส์ครับผม ความที่น้องเป็นขวัญใจวัยแรกคลอดรู้สึกไงบ้างคะแบบคลอดก็เป็นมหากรรมวันแห่งชาติ ก็จริงก็ไม่ได้ expect อะนะคะแต่ก็ดีใจอ่ะเพราะว่าก็ถ้าทุกคนรักเขาเราก็ดีใจ ครับ สงสัยว่าหมอคนไหนดูเรื่องให้ทั้งฝนน้ำฟ้ามาลมมา ก็ท่านเดิมเลยครับ อาจารย์เกรียงไกร ค่ะ ก็ดูตั้งแต่มั่นยันแต่งยันคลอดลูกครับผมศาสตราจารย์ครับ มีพูดคุยหรือว่าเตรียมไว้บ้างไหมครับว่าจะเลี้ยงลูกแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคุยกันไว้บ้างไหมครับ ก็อันนี้ผมว่าธรรมดานะเราก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็เราก็พยายามดูว่าพยายามศึกษาว่าเราควรจะเลี้ยงลูกยังไงครับก็คุยกันตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันทุกวัน แบบสไตล์ฝรั่งไหม ก็คงไทยๆเนี่ยคงผมว่าเป็นโลกยุคใหม่มากกว่าครับก็คือเอาสิ่งดีๆของทุกๆอย่างมาพยายามให้ดีที่สุดที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับเขา ทีนี้จะมีแฟชั่นเซ็ตไหนไหม ต้องถามคุณแม่ ก็จริงๆมีคนช่วยถ่ายเยอะผมว่านะมีคนช่วยกันถ่ายเยอะแล้วก็ เชื่อไหมชมยังไม่เคยถ่ายรูปลูกเลยอ่ะไม่เคยถ่ายเลย เพราะว่ามันง่วนเชียงมากเราก็แบบว่าเดี๋ยวปั๊มนมเดี๋ยวคนโน้นมาเดี๋ยวชมยังไม่เคยในโทรศัพท์ก็คือมีแต่รูปที่คนอื่นถ่ายแล้วส่งมาให้อะไรเงี้ยยังไม่เคยถ่ายรูปลูกเลย ก็โดยมาก ใช่ โดยมากก็จะเป็นคนมาเยี่ยมพี่ผมอะไรอย่างเงี้ยป้าๆน้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องถามทางหวานเขา แต่ว่าก็ยังคงอีกสักพักกว่าจะทำงานได้อะค่ะอีกสักพักเลยค่ะ ที่ก็จองหวานเป็นผู้จัดการนำลูกแล้ว เขาบอกว่าจองเข้า Million of Star แล้วสัญญาแล้วค่ะก็ ถ่ายแล้วเหรอ พ่อใส่หัว ฮะ
แต่ตั้งทีมฟุตบอลทีมชมว่า ตอนนี้ผมพูดจริง ตัวชมเองแทนงานตัวเองไว้ยังไงบ้างคะ งานชมใช่ไหมคะก็อย่างที่บอกอะค่ะก็คือภายในปีหนึ่งเนี้ยก็คือคงเป็นงานอะไรที่แบบทำวันเดียวจบอะไรเงี้ยลักษณะนั้นมากกว่า แต่ว่างานอะไรที่คอมมิตเมนต์ยาวนานอย่างเช่นละครอะไรเงี้ยอาจจะต้องพักสักปีหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ว่าออกไปแวบๆไปถ่ายรายการแวบไปถ่ายโฆษณาแบบอะไรเงี้ยได้ค่ะ จะมีพักสักเดือน2 เดือนอะไรอย่างนี้ ก็คงต้องมีแบบอยู่เดือนอะไรเงี้ยนะที่เขาว่าอะไรเงี้ยค่ะ มองคำว่าแม่สำหรับพี่ชมตอนนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างพอเราได้เป็นแม่แล้ว เปลี่ยนไปยังไงอะคะเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเป็นเราเนี่ยแหละค่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้อะชมว่าสำหรับชมนะเวลานี้นะมันยังเป็นเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็เหมือนเราก็เหมือนมาทำความรู้จักกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันดีอะสำหรับชมก็เป็น challenge เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วเราก็เป็นสิ่งใหม่ที่เราตั้งตารอแล้วก็อยากจะทำมันให้ดี น้ำหนักหุ่นนี้ตั้งเป้าว่าจะลดเหมือนเดิมเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวถ้ากลับไปออกกำลังกายได้เมื่อไหร่ก็คงก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่ได้วอรี่อะไรมากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าน้ำหนักไม่ได้ขึ้นมามากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เชื่อว่ากลับไปได้ positive ไอ้สองหนุ่มนี่คาแรคเตอร์ต่างกันนะคะทางที่วันที่ได้ชีวิตกันเป็นสายร้อน อ่ะพี่ก่อน ก็ยังดูยากนะครับเพราะผมว่าช่วงนี้เขาออกมาก็ยังนอนอยู่ แต่ว่าสายฟ้าก็จะลืมตาบ่อยกว่าพายุนี่ก็จะมาสไตล์แบบเงียบๆนอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปกวนถึงจะลืมตาขึ้นมาแล้วก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสายฟ้าเขาจะลืมตาบ่อยแล้วก็ร้องบ่อยกว่า ค่ะชมว่าพายุร้องบ่อยกว่าค่ะ แต่ว่าก็แต่ละคนที่มาก็จะแบบมโนกันไปต่างๆนะว่าโอ้ยคนนี้คาแรคเตอร์เป็นแบบนี้คนนี้เป็นคาแรคเตอร์เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยคืองานมโนล้วนๆนะตอนเนี้ยค่ะก็ต้องดูไปเรื่อยๆ จำง่ายครับจำง่าย พิเศษแต่ละคนไปป้า ของชมรู้สึกว่าพายุเขาจะหน้ายุ่งตลอดเขาจะแบบเหมือนหน้าแบบ มันยุ่งอ่ะเนี่ย ไม่สายฟ้าก็จะขมวดผมจะเรียกว่าเฮียเครียดเขาจะแบบขมวดคิ้วตลอดเวลาเครียดมากเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพายุเขาจะหลับตานอนนิ่งๆแต่ว่าทั้งสองคนจะชอบนอนท่าเดียวกับคุณแม่ ชอบนอนยกมือ บอกแล้วว่างานมโนตอนเนี้ยจริงๆอ๋อจริงๆกางเกงมันก็ใส่ง่ายค่ะไม่ได้มีอะไรเป็นกางเกงคนท้องค่ะกางเกงยีนแบบกางเกงยีนคนท้องใช่ค่ะแล้วใส่สบายดีค่ะ จะลามมาถึงลูกไหมแฟชั่นต้องกลับ ก็คิดว่าพอมีแรงแล้วก็คงสนุกกับเขาอ่ะเพราะว่าเตรียมมาบ้างแต่ว่าเอาเข้าจริงๆก็ไม่ได้ใส่ก็ใส่ของทางโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบเอาจริงๆคือชมก็ยังไม่ได้มีเวลามีแรงที่จะไปเล่นตรงเนี้ยตอนนี้คือ priority ชมก็คือตอนนี้คือเรื่องน้ำนมอันดับหนึ่งเลยที่เราให้ความสำคัญเลยว่าก็เรื่องนมก็แบบหมดวันแล้วอะก็มีบ้างรับแขกบ้างอะไรเงี้ยจ้า ครับสวัสดีครับ เสื้อนี่เพื่อนทำให้ค่ะแก๊งตอนแรกคือเพื่อนก็แก๊งคุณแพรเขาประธานิกาก็ตั้งใจทำเสื้อมาใส่กันวันเชียร์หลานเกิดเลยอันนี้พอเขารู้ว่าพวกชมมีเสื้อทีมเขาก็เลยไปทำหมวก ของผมหมวก